ฟังข้านะป่าแถบนี้มันมีสัตว์ดุร้ายอยู่โดยเฉพาะเสือน่ะชาวบ้านถึงต้องสร้างกระท่อมสูงแน่นหนาเอาไว้ให้หลบภัยไงเล่าเข้าไปนอนด้วยกันเถอะนะข้าขอร้องละท่านพี่อย่าใจร้ายกับข้าเลยข้ากลัวจริงๆเปิดให้ข้าเข้าไปเถอะ เจ้าไม่ใช่เมียข้าถอยกลับไปเดี๋ยวนี้ข้าจะไม่เปิดประตูให้ใครหรือให้เจ้าเด็ดขาดยามเช้ามืดณเรือนไม้หลังหนึ่งสองสามีภรรยาจัดเตรียมข้าวของเพื่อเดินทางไปเยี่ยมแม่ยายซึ่งบ้านของแม่ยายนั้นอยู่ห่างไกลออกไปมากต้องเดินทางข้ามเขาตั้งแต่เช้ามืดจรดค่ำมืดจึงจะถึงเฮ้ยเมียจ๋ารอก่อนเถิดข้าต้องไปช่วยท่านลุงทำพิธีกรรมที่เรือนสักเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวข้ากลับมาเราค่อยออกเดินทางไปบ้านแม่เจ้ากันไม่ได้นะท่านพี่หนทางมันไกลกว่าจะถึงก็มืดค่ำแล้วขืนท่านมัวแต่ไปช่วยงานกว่าจะเสร็จก็สายกันพอดีงานเล็กๆน้อยๆให้คนอื่นช่วยทำเถอะเรารีบออกเดินทางกันดีกว่าข้ารับปากท่านลุงไว้แล้วอย่างไรก็ต้องไปเจ้าเตรียมของรออยู่ที่นี่แหละข้าไปแป๊บเดียวประเดี๋ยวก็กลับมาแล้วงั้นท่านรีบไปรีบกลับนะแล้วจำไว้ว่าห้ามดื่มเหล้าเป็นอันขาดแค่แตะต้องก็ไม่ได้ขืนท่านเมาเราจะเดินทางกันไม่ไหวข้ารู้แล้วนะข้าไม่ดื่มหรอกเวลาล่วงเลยผ่านไปจนตะวันโด่งแดดเริ่มแรงขึ้นภรรยานั่งรออยู่ที่ชานเรือนด้วยความหงุดหงิดกระวนกระวายท่านใดนั้นสามีก็เดินโซเซหน้าแดงก่ำกลิ่นเหล้าหึงมาแต่ไกลท่านพี่ในท่านรับปากข้าแล้วไงว่าจะไม่ดื่มเหล้าแล้วนี่อะไรอะเมาแอจนเดินไม่ตรงทางรีบไปล้างหน้าล้างตาเลยเราจะได้รีบออกเดินทางกันข้าไม่ได้ดื่มเยอะเสียหน่อยไปทำพิธีมันก็ต้องมีดื่มไปตามธรรมเนียมสิวะข้าปวดหัวจังเลยวันนี้ข้าไปไม่ไหวแล้วเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยไปกันเถิดพรุ่งนี้อะไรกันเราตกลงกันไว้แล้วไงข้าวของก็เตรียมแล้ววันนี้อย่างไรก็ต้องไปข้าบอกว่าไปไม่ไหวก็ไม่ไหวสิวะข้าจะนอนจะไปก็ไปพรุ่งนี้ได้ในเมื่อท่านไม่ไปข้าก็จะไปคนเดียวข้าไม่รอคนผิดคำพูดอย่างท่านแล้วสิ้นคำภรรยาก็คว้าตะกร้าข้าวของสะพายขึ้นหลังแล้วเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าทันทีเฮ้ยอย่าไปนะออกไปสายป่าเนี้ยมันจะมืดกลางทางเอาไปไม่ถึงหรอกกลับมาเถอะแต่ภรรยาไม่สนใจเดินลี้วหายเข้าป่าไปสามีที่เมาหนักพยายามจะลุกตามแต่ก็ล้มพับหลับไหลไม่ได้สติไปบนแคร่เวลาผ่านไปจนบ่ายคล้อยสามีสะดุ้งตื่นขึ้นมาอาการเมาส่างลงไปมากแล้วเขามองซ้ายมองขวาเมื่อไม่เห็นภรรยาก็เริ่มใจคอไม่ดีสามีรีบคว้ามีดเหน็บเอวออกจากเรือนแล้วออกวิ่งตามรอยภรรยาเข้าไปในป่าด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้สามีวิ่งกระหืดกระหอบตามมาจนทันภรรยาที่กลางป่าแสงตะวันเบื้องหน้ากำลังจะลับขอบฟ้าบรรยากาศเริ่มมืดสลัวลงทุกทีเมียจ๋ารอก่อนรอข้าด้วยอ้าวไหนท่านบอกว่าจะไม่มาไงจะตามข้ามาทำไมอีกล่ะก็ข้าบอกแล้วไงว่าพรุ่งนี้ค่อยไปวันนี้มันไปไม่ถึงแล้วเจ้าดูสิพระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้ว
มืดค่ำแบบนี้จะเดินป่ากันอย่างไร แล้วใครสั่งใครสอนให้ท่านไปกินเหล้าล่ะ ข้าเตือนตั้งแต่เช้าแล้วว่าอย่าแตะอย่าแตะ โธ่ก็ท่านลุงขยันขยอให้กิน ข้าจะปฏิเสธก็เสียน้ำใจ ข้าก็แค่จิบไปนิดหน่อยเองนะ ข้าขอโทษก็แล้วกันนะเมียจ๋านะ ภรรยายังคงโกรธ ทั้งสองเดินถกเถียงกันต่อมาได้อีกหน่อย ก็พบเข้ากับกระท่อมพักแรมกลางป่า กระท่อมหลังนี้สร้างขึ้นอย่างแน่นหนา แข็งแรงทำจากท่อนซุงขนาดใหญ่วางเรียงซ้อนกัน แม้แต่บานประตูก็ใช้ท่อนซุงขัดไว้เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายโดยเฉพาะเสือ สร้างไว้เพื่อให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมาได้ใช้หลบภัย เฮ้ยเมียจ๋าฟ้าใกล้จะมืดเต็มทีแล้ว เราเข้าไปพักที่กระท่อมหลังนั้นกันเถิด พรุ่งนี้เช้าฟ้าสางค่อยออกเดินทางกันต่อ อยากนอนก็นอนไปคนเดียวเถอะ ข้าจะไปแล้ว ข้าไม่รอคนขี้เมาผิดคำพูดอย่างท่านหรอก ฟังข้านะ ป่าแถบนี้มันมีสัตว์ดุร้ายอยู่ โดยเฉพาะเสือน่ะ ชาวบ้านถึงต้องสร้างกระท่อมสูงแน่นหนาเอาไว้ให้หลบภัยไงเล่า เข้าไปนอนด้วยกันเถอะนะข้าขอร้องละ ไม่ ข้าจะไป เดินฝ่าความมืดไปอีกนิดเดียวก็คงถึงแล้ว ปล่อยข้านะ สามีพยายามตื้อและเกลี้ยกล่อมอยู่อีกหลายครา แต่ภรรยาก็ยังดื้อรั้นไม่ยอมฟัง ในที่สุดสามีก็เริ่มหมดความอดทน ได้ในเมื่อข้าเตือนแล้วเจ้าไม่ยอมฟัง ข้าก็จะนอนที่กระท่อมหลังนี้ ข้าจะเข้าไปปิดประตูลงให้แน่นหนา แล้วจำเอาไว้เลยนะ หากเจ้าเปลี่ยนใจเดินกลับมา ข้าก็จะไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าเด็ดขาด ถือว่าข้าบอกเจ้าแล้วนะ ข้าเตือนเจ้าแล้ว ก็เอาตามนั้นแหละ ข้าไม่มีวันกลับมาหาท่านแน่ พูดจบภรรยาก็เดินหายลับเข้าไปในความมืดมิดของป่า ทิ้งให้สามียืนมองตามด้วยความอ่อนใจเพียงลำพัง หลังจากที่ภรรยาเดินลับหายไปในความมืด สามีก็รีบหันซ้ายหันขวา หาเศษไม้และฟืนรอบๆบริเวณมากองรวมกันไว้ในกระท่อม เขากำลังแข่งกับเวลาและแสงตะวันที่กำลังมืดลงทุกที ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจ เมื่อเตรียมฟืนเสร็จเรียบร้อย สามีก็ออกแรงยกท่อนซุงขนาดใหญ่หลายท่อนที่ชาวบ้านเตรียมไว้ มาวางขัดทับซ้อนกัน เพื่อปิดตายประตูหน้ากระท่อมอย่างแน่นหนา ป้องกันสัตว์ร้ายจากภายนอก และทันทีที่ท่อนซุงท่อนสุดท้ายถูกวางลง แสงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปพอดีทิ้งให้กระท่อมถูกห่อหุ้มด้วยความมืดมิด ภายในกระท่อมที่มืดสลัว สามีนั่งผิงไฟด้วยความหวาดระแวง จู่ๆเสียงคำรามของเสือก็ดังแว่วมาจากตีนเขาดังก้องป่า เสียงเสือคำรามดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ท่านใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าคนวิ่งกระหืดกระหอบ และก็ตามมาด้วยเสียงของผู้หญิงกรีดร้อง ช่วยข้าด้วยท่านพี่ ช่วยข้าด้วยเปิดประตูให้ข้าทีข้ากลัวแล้ว ช่วยข้าด้วย เมียจ๋า ท่านพี่ ท่านพี่ข้าผิดไปแล้วข้าเดินไปได้สักพักข้าก็ได้ยินเสียงเสือคำรามข้ากลัวมากข้าไม่ไปต่อแล้ว ท่านเปิดประตูให้ข้าเข้าไปอยู่กับท่านเถอะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกันนะเปิดประตูให้ข้าเถอะ สามียื่นมือจะไปยกท่อนซุงออก แต่ความหวาดกลัวและเรื่องเล่าของชาวบ้านก็ผุดขึ้นมาในหัว ที่ว่าหลังจากตะวันตกดิน หากอยู่กลางป่า ไม่ว่าอยู่บนห้างหรือกระท่อม หากมีใครมาเรียกห้ามเปิดประตู หรือลงไปเด็ดขาด แม้เสียงนั้นจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือภรรยาก็ตาม เมียข้าบอกเจ้าแล้วไง ว่าหากเจ้ากลับมาข้าจะไม่มีวันเปิดประตูให้ ตอนนี้ข้าเปิดให้เจ้าไม่ได้จริง ท่านพี่อย่าใจร้ายกับข้าเลยข้ากลัวจริงๆเปิดให้ข้าเข้าไปเถอะ ๆ
ไม่ใช่เมียข้าถอยกลับไปเดี๋ยวนี้ข้าจะไม่เปิดประตูให้ใคร หรือให้เจ้าเด็ดขาด ท่านพี่ ท่านบ้าไปแล้วหรือ นี่ข้าไงข้าจริงๆ หากท่านไม่เชื่อข้า ท่านก็ส่องดูสิ สามีค่อยๆชะโงกหน้าไปมองลอดช่องระหว่างท่อนสูงแสงสลัวๆภายนอกเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาของภรรยาจริงๆ เขาเริ่มลังเล แต่ก็ยังนิ่งเงียบ เสียงเสือคำรามดังใกล้เข้ามาทุกที หากเจ้าเป็นเมียข้าจริงๆ จงตอบมาสิ เราสองคนแต่งงานกันมาได้กี่ปีแล้ว ทำไมข้าจะจำไม่ได้เล่า เราแต่งงานกันมา5 ปีแล้ว ก่อนหน้านั้นเราคุยกันอยู่ปีหนึ่ง ท่านมาพบข้าครั้งแรกที่ลำธารท้ายหมู่บ้านไง ข้าจำได้ทุกอย่างเลย สามีชะงักคำตอบนั้นถูกต้องทุกประการ คนนี้ต้องเป็นภรรยาของเขาแน่แน่ แล้วมีเหตุการณ์ใดที่เจ้าจำและประทับใจในตัวข้าบ้าง ตอบมาสิ ก็ตอนที่ข้าล้มป่วยนอนซบอยู่ที่เรือนไงเล่า วันนั้นฝนตกหนักลมแรง ท่านไปทำไร่คนเดียว อากาศหนาวก็หนาว แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์ไปหักข้าวโพดของพ่อแม่ท่านมาปิ้งกินแก้หนาว ท่านบอกว่ามันอร่อยดี อยากให้ข้าได้กินบ้าง ท่านก็เลยฝ่าฝนเอาข้าวโพดกลับมาให้ข้ากินถึงเรือนไง ท่านพี่ข้าจำได้ดีทุกอย่างเลย สามีน้ำตาคลอเบ้า ทุกสิ่งที่นางเล่าล้วนเป็นความจริงทั้งหมดทว่าเสียงเสือคำรามกลับดังใกล้เข้ามาจนถึงหน้ากระท่อมแล้ว ได้โปรดเปิดประตูให้ข้าเถอะเสือมันมาแล้วข้าคือเมียท่านจริงๆนะ ท่านไม่รักข้าแล้วเหรอ ถ้าท่านไม่เปิดข้าต้องโดนเสือข้าไปกินแน่ช่วยข้าด้วยอ้า ขอโทษนะ ขอโทษนะเมียข้า แต่เมื่อกี้ข้าบอกเจ้าแล้ว ข้าคงเปิดประตูให้เจ้าไม่ได้จริงๆ ยืนตัวสั่นเทาแอบมองลอดช่องไม้ด้วยความเจ็บปวดใจ เสียงเสือคำรามไล่เข้ามาทุกทีจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่พื้นบรรยากาศบีบคั้นและกดดันถึงขีดสุด ท่านพี่มันมาแล้ว มันอยู่ตรงนั้นเปิดประตูให้ข้าทีได้โปรดเถอะข้าไม่อยากตายอ้าช่วยข้าด้วยเปิดประตูสิท่านพี่ ความเงียบโรยตัวลงเพียงชั่วอึดใจ ท่านพี่ช่วยข้าด้วย สามีเบิกตาค้าง เขาสุดลงกับพื้น ได้ยินเพียงเสียงร้องขอความช่วยเหลือของภรรยา ที่ค่อยๆถูกลากห่างออกไปจนกระทั่งเสียงนั้นแผ่วเบาและเงียบหายไปในความมืดมิด เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ ความเงียบสงัดถูกทำลายลงอีกครั้งด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆและเสียงขู่คำรามในลำคอที่ย้อนกลับมา สามีสะดุ้งสุดตัวรีบชะโงกหน้าไปมองลอดช่องไม้ ภาพที่เห็นทำเอาเขาแทบหยุดหายใจ เสือโคร่งร่างยักษ์ตัวนั้นกลับมาแล้ว ดวงตาของมันวาวโรจน์สาดประกายในความมืด มันพุ่งมาตะครุบและกระแทกกระท่อมอย่างบ้าคลั่ง ออกไปนะ ออกไปให้พ้น อย่าเข้ามานะ ออกไป เสื
สือร้ายไม่ฟังเสียงมันพยายามใช้ลำตัวกระแทกบานประตูท่อนซุงอย่างแรงไม้เริ่มขยับและเกิดช่องโหว่สามีเห็นก็เกิดความกลัวขีดสุดผลักดันให้เขาชักมีดพกที่เหน็บเอวออกมาจับไว้แน่นเยอะตายซะเถอะไอเสือบ้าร้ายแผ่เสียงร้องคำรามลั่นป่าด้วยความเจ็บปวดก่อนจะผละออกจากหน้าประตูแล้ววิ่งเตลิดหนีหายเข้าป่าไปสามีรีบโกยฟืนทั้งหมดที่มีมาสุมไฟจนกองไฟลุกโชนสว่างไสวไปทั่วกระท่อมเขานั่งกอดเข่าตัวสั่นเทามือกำมีดแน่นเฝ้าระวังภัยอยู่หน้ากองไฟตลอดทั้งคืนด้วยความหวาดผวาไม่กล้าแม้แต่จะหลับตาลงรุ่งเช้าพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าสามีค่อยๆยืนขึ้นด้วยร่างกายที่อ่อนล้าเขาค่อยๆยกท่อนซุงที่ขัดประตูไว้ออกทีละท่อนจนหมดแล้วก้าวเท้าออกมานอกกระท่อมอย่างระมัดระวังบริเวณหน้ากระท่อมเต็มไปด้วยรอยเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นเปรอะเปื้อนไปทั่วทั้งพื้นดินและมีรอยลากศพเป็นทางยาวหายเข้าไปในป่าทึบด้วยความกลัวที่ยังคงเกาะกินจิตใจสามีไม่กล้าแม้แต่จะเดินตามรอยเลือดนั้นเข้าไปดูร่างไร้วิญญาณของภรรยาเขาตัดสินใจหันหลังกลับและวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นอย่างไม่คิดชีวิตมุ่งหน้าตรงไปยังหมู่บ้านของแม่ยายเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีสามีวิ่งกระหืดกระหอบมาจนถึงหมู่บ้านของแม่ยายเข้ามาในเรือนด้วยสภาพอิดโรยและตื่นตระหนกแต่แล้วก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเมื่อเห็นภรรยาของตนนั่งอยู่ในเรือนอย่างปลอดภัยเมียข้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเมื่อคืนเจ้าถูกเสือฆ่าไปกินแล้วไม่ใช่หรือฮะท่านพี่พูดเรื่องอันใดกันข้าจะถูกเสือฆ่าไปกินได้อย่างไรข้าน่ะก็เดินทางมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงสามีหน้าซีดเผือดรีบเล่าเหตุการณ์สุดสยองขวัญที่ตนเพิ่งเผชิญเมื่อคืนให้พ่อตาแม่ยายและภรรยาฟังอย่างละเอียดทุกคนฟังแล้วต่างตกใจกลัวภรรยาจึงเริ่มเล่าเรื่องราวในส่วนของตนย้อนให้ฟังบ้างเมื่อวานหลังจากที่ข้าแยกกับท่านและเดินเข้าป่าไปพอตะวันตกดินข้าก็ได้ยินเสียงเสือคำรามอยู่ใกล้ๆข้ากลัวมากข้าก็เลยวิ่งหนีสุดชีวิตมุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านของท่านพ่อท่านแม่แต่เสียงเสือนั่นกลับไล่กวดตามข้ามาติดๆเลยภรรยาเล่าถึงวินาทีชีวิตที่นางวิ่งกระหืดกระหอบฝ่าความมืดหันไปมองด้านหลังเห็นร่างเสือโคร่งตัวใหญ่โจรทะยานตามมาติดเตรียมจะตะคุบหลังนางทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังลั่นป่าขึ้น2 นัดแต่โชคดีที่ตอนนั้นมีชาวบ้าน2 คนออกมาล่าสัตว์พวกเขายิงปืนเข้าใส่เสือตัวนั้นจนตกใจหนีเตลิดไปแล้วก็ช่วยพยุงข้ากลับมาส่งที่หมู่บ้านได้อย่างปลอดภัยนี่ล่ะหลังจากได้ฟังความจริงชาวบ้านพร้อมอาวุธครบมือพากันเดินตามสามีกลับไปดูที่เกิดเหตุณกระท่อมกลางป่าเมื่อไปถึงทุกคนต่างตกตะลึงกับคราบเลือดสีแดงฉานและรอยเท้าสัตว์ร้ายที่ประทับอยู่เต็มพื้นดินหน้ากระท่อมตรงนั้นแหละจุดที่ข้าเห็นว่ามันขย้ำร่างเมียข้าแล้วลากหายเข้าไปในป่าชาวบ้านจึงพากันแกะรอยเลือดและรอยลากนั้นเข้าไปในป่าทึบลึกเข้าไปไม่ไกลนักทุกคนก็พบร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่นอนตายจมกองเลือดอยู่โดยมีบาดแผลถูกของมีคมแทงลึกเข้าไปที่จุดสำคัญสามีเดินเข้าไปดูศพเสือใกล้ๆความจริงเริ่มกระจ่างชัดในหัวชายหนุ่มขนลุกสู้ไปทั้งตัวเมื่อตระหนักได้ว่าผู้หญิงที่ไปร้องไห้เคาะประตูเมื่อคืนไม่ใช่ภรรยาของเขาอย่างแน่นอนเขานึกย้อนไปถึงบทสนทนาหน้าประตูตอนที่ภรรยาตัวปลอมเล่าถึงความประทับใจเรื่องข้าวโพดปิ้งนางเสือนั้นเล่าเรื่องที่เขาแต่งงานกันได้ถูกต้องทุกอย่าง
แม้แต่เรื่องที่เขาตากฝนไปหาข้าวโพดปิ้งมาให้ภรรยากินตอนป่วย แต่ว่ามันถูกต้องจนเกินไป มันบอกว่าเขาไปหักข้าวโพดของท่านพ่อท่านแม่มาให้กิน ทั้งที่ความจริงแล้วเขาไม่เคยปริปากบอกภรรยาเลยสักครั้งว่าข้าวโพดนั้นเป็นของใครภรรยาของเขาไม่มีทางรู้ได้แน่ๆแต่เสือตัวนั้นมันกลับรู้